ปลาดุกนะครับไซส์ใหญ่เลยครับถามเรื่องเบ็ดด้วยโอ้ที่ปลาดุกทะเลอ่ะ ตัวนี้อันตรายนะ เหรอ ก็ต้องตัดเงี้ยงก่อนแหละ ไอเฮียระวังนะ อ๋อ จับเป็ดหน่อยได้ปะ ได้ครับมาเจ้าของมาถือ จับเป็ดหน่อย อ่า นี่ก็เอาพยาไม่เอาปลาแกงต้องระวังนะปลาดุกนะ โดนสักทีจะได้รู้ ปลาดุกก็สุดยอดอะต้องหาหมอละ อ๋อ บอกได้เลยต้องหาหมอ โอเค เฮียเอาไอ้นั่นน่ะเบ็ดพวงอะ